เชลเทพีแห่งดวงจันทร์อดทนมองแมงมุมขมีขมันชักใยเธออาจใช้ประโยชน์จากทักษะเหล่านี้เธอคิดด้วยการตั้งใจเฝ้าสังเกตและเรียนแบบไม่นานเธอก็ได้กลายเป็นช่างทอที่มากด้วยทักษะคีนิชอาฮาวเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ประทับใจในผลงานของเธอและชื่นชมเธออยู่ไกลๆแต่ปู่ของเทพธิดาหวงแหนหลานสาวมากและไม่ยอมให้เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์เข้าใกล้หลานสาวสุดที่รักของตนเพื่อข้ามด่านเทพเจ้าปู่เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์จึงแปลงร่างเป็นนกฮัมมิงเบิร์ดขณะที่เขากำลังดื่มน้ำหวานจากดอกยาสูบเทพีแห่งดวงจันทร์ก็ได้เห็นเขาและขอให้คุณปู่จับนกให้เธอเทพเจ้าคุณปู่จึงใช้ลูกดอกเป่าให้เทพเจ้าดวงอาทิตย์ที่แปลงร่างสลบลงอิชเชลรักษาพยาบาลนกบาดเจ็บจนหายเป็นปกติและไม่นานก็สามารถกางปีกและบินได้อีกครั้งเขาได้แปลงร่างกลับเป็นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์และชวนให้เทพีแห่งดวงจันทร์หนีไปกับเขาทั้งสองได้พายเรือหนีแต่เทพเจ้าคุณปู่ได้สั่งให้เทพเจ้าแห่งพายุหยุดเทพทั้งสองไว้เมื่อเทพีแห่งดวงจันทร์รู้สึกถึงภัยอันตรายใกล้ตัวจึงกระโดดลงน้ำและแปลงร่างเป็นปูแต่เทพเจ้าแห่งพายุได้ขว้างสายฟ้าออกไปโดนตัวปูแล้วฉีกร่างและหัวใจเธอออกเป็น2 ส่วนและเสียชีวิตทันทีแมลงปอหลายร้อยตัวได้มาชุมนุมกันสีและกระพือปีกใสของตนเป็นเสียงเพลงแล้วต่อตัวกันเป็นเมฆหนาที่สุดอัศจรรย์เหนือร่างของเทพีแห่งดวงจันทร์เหล่าแมลงปอได้กัดขัดสีและเจาะโพรงบนท่อนไม้13ท่อนเป็นเวลา13วันในคืนที่13ชิ้นส่วนของท่อนไม้ได้แยกออกและเทพีแห่งดวงจันทร์ได้อุบัติร่างขึ้นเพื่อฟื้นคืนชีพและงดงามยิ่งกว่าเดิมเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ไม่รีรอและรีบขอเธอแต่งงานเทพีแห่งดวงจันทร์ตกลงรับคำขออย่างมีความสุขทั้งสองพร้อมที่จะส่องแสงสว่างแก่ท้องฟ้าด้วยรังสีอันทรงพลังของตนเคียงข้างกันแต่เรื่องราวไม่ได้จบลงตรงนี้น้องชายของเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์มาเยี่ยมพวกเขาบ่อยมากเมื่อทราบว่าน้องชายหลงรักอิชเชลเช่นกันเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ก็เริ่มแสดงความหึงหวงและปฏิบัติไม่ดีต่อเธอวันหนึ่งอิชเชลนั่งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำรู้สึกโกรธสามีของเธอนกตัวใหญ่ตัวหนึ่งได้บินร่อนลงมาและเสนอว่าจะนำเธอไปที่ยอดเขาสูงเพื่อหนีไปจากเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ที่โหดร้ายต่อเธอตกลงที่นั่นเธอได้พบราชาแห่งแร้งราชาแห่งแร้งใจดีและชอบความสนุกซึ่งเป็นคู่ครองที่ดีกว่าเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ใจร้ายเทพีแห่งดวงจันทร์จึงได้สร้างบ้านหลังใหม่กับเขาบนเทือกเขาสูงเมื่อเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ได้ทราบเรื่องก็เสียใจมากเขาได้ซ่อนตัวอยู่ในซากของกวางจนกระทั่งแร้งที่หิวโหยบินฉกลงมาจากนั้นก็กระโดดเกาะและขี่หลังแร้งไปที่อาณาจักรบนยอดเขาที่ปัจจุบันเทพีแห่งดวงจันทร์อาศัยอยู่กับราชาแห่งแร้งเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์อ้อนวอนให้เธอกลับไปกับเขาขอโทษที่ได้ทำไม่ดีกับเธอเทพีผู้ใจดีและชอบให้อภัยรู้สึกสงสารเขาได้ยอมตกลงที่จะกลับไปกับเขาแต่เพียงไม่นานคินิชอาฮาวก็เริ่มแสดงท่าแท้ของตนอีกครั้งเขาตบตีเธอทิ้งรอยแผลบนใบหน้าของเธอและหรี่แสงสว่างของเธอลงอิชเชลบินหนีไปที่ความมืดตั้งแต่นั้นมาเธอได้สาบานว่าจะส่องแสงเฉพาะเวลากลางคืนเธอคบหาสนิทสนมกับเหล่าดวงดาวและร่วมประสานแสงสีฟ้าของเธอกับแสงของดวงดาวเพื่อชี้ทางที่ปลอดภัยแก่นักเดินทางตอนกลางคืนเธอใช้พรสวรรค์ในการรักษาซึ่งเธอเคยใช้เพื่อรักษาเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ที่ได้รับบาดเจ็บเพื่อรักษาผู้คนที่เจ็บป่วยทุกวันนี้อิชเชลเป็นที่รู้จักว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งวัฒนธรรมของชาวมายาแต่มีหลักฐานทางโบราณคดีที่สันนิษฐานได้ว่าสำหรับชาวมายาโบราณนั้นอิชเชลและเทพีแห่งดวงจันทร์เป็นเทพคนละองค์ในเรื่องเล่าปรัมปราของชาวมายาและบันทึกของนักมนุษยวิทยานั้นเทพทั้งสองได้รวมร่างเข้าด้วยกันดังนั้นเรื่องราวของอิชเชลจึงกว้างเกินกว่าขอบเขตของบันทึกข้อมูลทางประวัติศาสตร์เช่นเดียวกันกับเรื่องปรัมปราอื่นเรื่องราวของเธอไม่ได้มีเพียงเรื่องเดียวแต่ทั้งในอดีตการหรือปัจจุบันเรื่องราวของเธอได้ให้ข้อคิดเกี่ยวกับคุณค่าของคนและการหันกลับมามองดูตนเองจากเรื่องราวของวีรชนในตำนานเรื่องราวที่เราถ่ายทอดช่วยให้เราเข้าใจอดีตได้ดีขึ้นและบางครั้งก็ช่วยให้เข้าใจปัจจุบันได้ด้วยสมัครเป็นสมาชิกของช่องเพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวปรัมปรา